สวัสดีครับพบกับผมสีเมืองชาแนลเช่นเคยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมรับฟังช่องของผมทุกท่านนะครับก็ถือว่าเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับเพราะผมก็เป็นมือใหม่ในการทำช่อง YouTube นะครับซึ่งในส่วนของผมเองก็ทำเกี่ยวกับหัวข้อเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับการสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกแล้วก็ร้านกาแฟของผมนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการทำการเกษตรปลูกต้นไม้ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเรื่องการทำเกี่ยวกับการเปิดร้านกาแฟด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่หลักๆผมก็จะทำเกี่ยวกับเรื่องการทำโครงสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกแล้วก็ร้านกาแฟของผมครับก็รบกวนเพื่อนๆก็ติดตามรับชมต่อเนื่องด้วยแล้วกันนะครับในสำหรับวันนี้ครับผมก็อยากจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการใช้เหล็กสำหรับโครงสร้างร้านกาแฟของผมนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ได้อธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างบ้านสไตล์นอร์ดิกไปแล้วครับก็เคยอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างเหล็กของร้านกาแฟในคลิปสั้นนะครับซึ่งมันค่อนข้างสั้นไปครับมันอธิบายไม่ค่อยจะเข้าใจเท่าไหร่ผมก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้ในการมาขออธิบายเป็นคลิปยาวอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับตัวร้านกาแฟของผมครับก็นี่ครับมีการออกแบบเป็น2ส่วนหลักๆก็คือส่วนที่เป็นตัวร้านนะครับก็จะเป็นทรงของสไตล์จั่วเพิงไม้แหงนอย่างเงี้ยครับแล้วก็บวกกับตัวระเบียงไม้ด้านหน้าซึ่งก็จะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับก็จะเฉียงออกมาลักษณะนี้นะครับซึ่งก็มีขนาดความกว้างของร้านเนี่ยอยู่ที่10เมตรนะครับลึกไป8เมตรนะครับสำหรับในเรื่องของพื้นที่นะครับของร้านกาแฟผมจะมี3ส่วนหลักคือส่วนนี้ครับส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงทางขึ้นนะครับผมก็จะออกแบบเป็นไม้พื้นนะครับวางอยู่บนโครงเหล็กนะครับตั้งเสาต่อหม้อไปผมก็จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่นะครับ4เมตรคูณ3เมตรมานี่ครับแล้วก็ส่วนที่2คือส่วนนี้ครับเป็นระเบียงไม้ด้านหน้านะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่3.5 เมตรคูณ6เมตรนะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่3นะครับโซน3ก็จะเป็นในตัวร้านด้านหลังนะครับก็จะเป็น2ส่วนก็จะมี2ส่วนย่อยๆก็คือส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์แล้วก็ห้องกระจกนะครับเดี๋ยวผมอธิบายด้านในอีกทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวเข้ามาด้านในตัวร้านเลยครับเพื่อที่จะอธิบายในส่วนของตัวเหล็กที่ใช้สำหรับโครงสร้างครับร้านกาแฟของผมทั้งหมดนะครับก็เนี่ยครับเดินเข้ามาตรงจุดนี้นะครับเป็นระเบียงไม้ด้านหน้าซึ่งผมยังทำไม่เสร็จนะครับกำลังทำตอหม้ออยู่นะครับก็จะขึ้นมาแล้วก็จะเลี้ยวขวามาตรงจุดนี้มาเข้าที่ตรงระเบียงไม้ด้านหน้าก่อนนะครับก็จะขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับนี่ครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวเสานะครับเสาที่มีการใช้สำหรับในไม้ด้านหน้าเนี่ยผมก็จะใช้เนี่ยครับเหล็กดำนะครับขนาด5คูณ5นิ้วนะครับหนา 2.5 มิลลิเมตรก็จะมีทั้งหมด3ต้นครับ1 2 3นะครับก็จะมีการวางเฉียงขึ้นไปนะครับอยู่ที่ประมาณ10องศาเพื่อรับกับโครงสร้างหลังคานะครับแล้วก็จะมีตรงนี้ครับที่มันเป็นด้านหน้านี้ก็คือเป็นม้านั่งนะครับม้านั่งเนี่ยผมก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์นะครับขนาด3คูณนิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับทำเป็นโครงแล้วก็ทำเป็นราวนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของที่เป็นพนักพิงเนี่ยผมก็จะใช้เหล็กนะครับกาวาไนท์2คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับในการที่จะสานเพื่อทำเป็นพนักพิงนะครับในส่วนของเนี่ยฮะตัวหลังคานะครับดูหลังคานิดนึงนะครับสำหรับหลังคาของระเบียงไม้ด้านหน้าเนี่ยครับก็เริ่มที่ตรงนี้แหละครับตัวเหล็กกระเสนะครับก็จะวางรัดคอเสานะครับของระเบียงไม้ด้านหน้าเนี่ยผมก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด4คูณ4นิ้วหนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับก็จะวางไว้นะครับแล้วก็จะมีดั้งนะครับขึ้นมานิดนึงนะครับดั้งนี้ก็จะใช้เหล็ก4คูณ2นิ้วกาวาไนท์4คูณ2นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะวางขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเหล็กจันทันนะครับก็จะวางพาดนะครับดั้งนิดนึงขึ้นมานะครับก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด4คูณ2นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับผมก็จะวางระยะห่างอยู่ที่ 1.2 เมตรนะครับเพื่อที่จะวางรับกับตัวเหล็กแปรนะครับซึ่งตัวนี้คือเหล็กแปรครับเหล็กแปรก็จะใช้เหล็ก2กาวาไนท์2คูณ1นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับผมก็จะวางระยะห่างอยู่ที่ 0.8 เมตรนะครับเพื่อที่จะรับกับตัว
หลังคาเมทัลชีทในลำดับถัดไปนะครับแล้วก็ถัดมานะครับเราก็จะมาดูในส่วนของตัวในร้านครับสำหรับในร้านกาแฟนะครับก็จะมีเนี่ยครับที่อธิบายไปนะครับก็จะมี2ส่วนย่อยก็คือส่วนที่เป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้ครับก็มีขนาดอยู่ที่6 เมตรคูณ5 เมตรนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นร้านกาแฟในห้องกาแฟห้องกระจกนะครับก็จะมีขนาดอยู่ที่4 เมตรคูณ5 เมตรนะครับสำหรับเสาในร้านกาแฟนะครับผมก็จะใช้เสาที่เป็นเหล็กดำครับขนาด5 คูณ 5 นิ้วหนา 2.5 มิลลิเมตรนะครับก็เหมือนกันกับเหล็กเสาของระเบียงไม้ด้านหน้าเมื่อกี้3 ต้นนะครับสำหรับเสาในร้านกาแฟเนี่ยผมก็ออกแบบให้มีทั้งหมด11 ต้นนะครับบวกกับ3 ต้นตรงระเบียงไม้ด้านหน้านะครับก็จะเป็นทั้งหมด14 ต้นสำหรับเสาร้านกาแฟของผมในครั้งนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับวางออกแบบไว้เสาสูงทั้งหมด3 เมตรนะครับแล้วก็จะไปที่ตัวโครงสร้างของหลังคาของร้านกาแฟครับก็จะมาเริ่มที่ตัวนี้ครับเหล็กอาเสนะครับที่มีการรัดคอเสานะครับผมว่าเหล็กอาเสเนี่ยผมก็ใช้เป็นเหล็กนะครับกาวาไนท์นะครับขนาด4 คูณ 4 นิ้วนะครับหนา 2.0 มิลลิเมตรนะครับก็รัดคอเสาทั้งหมดนะครับใช้เหล็กใหญ่เลยเพราะว่ากังวลเรื่องความแข็งแรงนะครับเพราะว่าผมไม่มีเสากลางในร้านกาแฟของผมก็เลยต้องใช้เหล็กใหญ่นะครับแล้วก็จะมาที่ตรงนี้ครับถัดมาก็จะเป็นตัวดั้งครับเนี่ยเขาเรียกว่าดั้งนะครับก็จะสูงขึ้นไปนะครับเชื่อมจากเหล็กกระเสขึ้นไปด้านบนตรงนี้นะครับผมก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด4 คูณ 2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับความสูงอยู่ที่3 เมตรนะครับก็เชื่อมขึ้นไปด้านบนนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าผมเรียกว่าคานวางบนดั้งนะครับผมก็ใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด4 คูณ 2 นิ้วนะครับหนา 1.2 มิลลิเมตรเนี่ยก็จะวางเป็นคานไว้นะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับเหล็กจันทันนะครับเหล็กจันทันก็จะมาวางบนดั้งมาวางบนคานบนดั้งอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด4 คูณ 2 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับขนาดความกว้างขนาดระยะห่างที่วางไว้ก็คือห่างอยู่ที่ 1.2 เมตรนะครับแล้วก็ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับเหล็กแปรนะครับเหล็กแปรก็จะวางบนเหล็กจันทันนะครับอีกทีหนึ่งนะครับเหล็กแปรผมใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด2 คูณ 1 นิ้วหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะวางระยะห่างอยู่ที่ 0.8 เมตรเพื่อที่จะรับกับตัวแผ่นเมทัลชีทที่จะวางในลำดับถัดไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโครงสร้างหลักของโครงสร้างหลังคานะครับในตัวร้านกาแฟนะครับก็จะมีในส่วนของที่เป็นโครงข้าวนะครับที่มีการออกแบบไว้ด้วยวางไว้ด้วยก็คือจะเป็นอย่างนี้ครับโครงข้าวที่เป็นผนังนะครับด้านข้างนะครับทั้งหมดผมก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์นะครับขนาด3 คูณนิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะวางสารเป็นระยะตะข่ายไว้เพื่อที่จะใช้สำหรับยิงแผ่นเมทัลชีทที่เป็นแผ่นผนังด้านข้างไซดิ้งนะครับมายิงด้านนอกนะครับตรงนี้นะครับรวมไปถึงที่จะยิงกลุ่ผนังสมาร์ทบอร์ดด้วยด้านในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของของผมนะครับขนาด2 คูณ 2 เมตรนะครับผมก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์นะครับขนาด3 คูณ นิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรเช่นเดียวกันนะครับก็จะมีการวางไว้ลักษณะนี้เป็นห้องนะครับก็มีตรงจุดนี้ด้วยครับจุดที่เป็นผนังด้านข้างนะครับเช่นเดียวกันนะครับก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์ขนาด3 คูณ นิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับก็จะมีการวางไว้ลักษณะนี้นะครับแล้วก็จะมีเพิ่มเติมในเรื่องของตัวโครงข้าวด้านบนนะครับที่เป็นลักษณะของตัวจั่วนะครับจั่วด้านข้างนะครับซึ่งผมก็จะใช้เป็นเหล็กกาวาไนท์ขนาด3 คูณ นิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับเพื่อที่จะเชื่อมนะครับให้เป็นตัวรับกับตัวแผ่นเมทัลชีทด้านข้างอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะเชื่อมขึ้นไปนะครับแล้วก็ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวขวางนะครับก็จะใช้เหล็กกาวาไนท์3 คูณ นิ้วครึ่งหนา 1.2 มิลลิเมตรนะครับในการที่จะเชื่อมนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการออกแบบ
การใช้เหล็กสำหรับโครงสร้างร้านกาแฟของผมครับก็จะอธิบายคิดว่าละเอียดนิดนึงนะครับในการใช้เหล็กนะครับก็เพื่อนๆก็ลองนำไปพิจารณาดูครับว่าจะใช้แอปพลายใช้ลักษณะไหนนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นการออกแบบส่วนตัวของผมเองนะครับก็ไม่รู้ว่ามันใหญ่ไปหรือเล็กไปนะครับเพื่อนๆก็ลองนำไปลองพิจารณาดูครับว่ามันจะเป็นทรงนี้ไหมนะครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็ยังไงเจอกันในคลิปถัดไปนะครับฝีมือชาแนลนะครับก็ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามต่อเนื่องด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ